พวกเราพบว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตและทรัพย์สิน สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความเสียหายขยายวงกว้าง คือการขาดระบบการแจ้งเตือนล่วงหน้าที่มีประสิทธิภาพ การมีระบบวัดระดับน้ำเตือนภัยน้ำท่วมที่สามารถแจ้งเตือนข้อมูลได้แบบเรียลไทม์จึงเป็นแนวคิดสำคัญที่จะสามารถลดความเสี่ยงลดความสูญเสียและรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพในส่วนของอุปกรณ์มี Arduino ESP8266 Microcontroller ที่มี Wi-Fi ในตัวใช้ประมวลผลข้อมูลอ่านค่าจากเซ็นเซอร์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi เพื่อส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกเป็นอุปกรณ์ที่ใช้คลื่นความถี่สูงที่มนุษย์ไม่ได้ยินเพื่อตรวจจับระยะระหว่างตัวเซ็นเซอร์กับวัตถุใช้วัดระดับน้ำโดยดูว่าผิวน้ำอยู่สูงหรือต่ำแค่ไหน LED ขนาด 10 มิลลิเมตรใช้แสดงสถานะความเสี่ยงว่าระดับน้ำอยู่ในความเสี่ยงระดับไหนแล้วบัซเซอร์ใช้สร้างเสียงแจ้งเตือนเมื่อระดับน้ำอยู่ในระดับความเสี่ยงสูงที่สุดการทำงานของระบบไฟสีน้ำเงินติดเมื่อระดับน้ำ 0-15 เซนติเมตรไฟสีเขียวระดับน้ำ 16-30 เซนติเมตรไฟสีเหลืองระดับน้ำ 31-45 เซนติเมตรไฟสีแดงระดับน้ำ 45 เซนติเมตรขึ้นไปเมื่อไฟสีแดงติดจะมีเสียงแจ้งเตือนจากบัซเซอร์ดังขึ้นปัญหาที่พบในการทำชิ้นงานนี้หลักๆเลยก็คือการเขียนโค้ดทำให้การแสดงผลมีข้อผิดพลาดเช่นค่าที่เข้า Google Sheet ความเสียงขึ้นเป็นunknownเนื่องจากเกิดช่องในการรับค่าของข้อมูลการแก้ปัญหาก็คือการแก้ไขเงื่อนไขของการรับค่าของข้อมูลในแอปสคริปต์เป็นมากกว่าแทนมากกว่าหรือเท่ากับนี่คือการสาธิตใช้งานจริงเพราะว่าการใช้ของไวไฟเนี่ยมันช้าถ้าเป็นสีก็จะมีเสียงได้เลยนะและนี่คือแชทบอทของเราฟังก์ชันของแชทบอทมีการเช็คระดับน้ำปัจจุบันการคาดการณ์ระดับน้ำแชทบอทจะถามว่าเราต้องการคาดการณ์ระดับน้ำในอีกกี่ชั่วโมงเช่น5 ชั่วโมงแชทบอทก็จะส่งระดับน้ำในอีก5 ชั่วโมงมาให้และการดูแดชบอร์ดข้อมูลระดับน้ำในวันที่ผ่านมาสิ่งที่ภูมิใจจากการทำชิ้นงานชิ้นนี้คือการทำชิ้นงานออกมาได้สำเร็จชิ้นงานสามารถใช้งานได้จริงการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมการทำให้ IoT กับ AI ทำงานร่วมกันการเขียนโค้ดสำหรับการส่งการแจ้งเตือนผ่านทางไลน์และสิ่งที่เราอยากพัฒนาต่อจากชิ้นงานนี้คือการทำให้ Arduino ทำงานได้ในพื้นที่อับสัญญาณและการใช้ AI ที่คาดการณ์ระดับน้ำได้แม่นยำขึ้นพวกเราขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาและทุกท่านที่ให้คำแนะนำสนับสนุนและให้กำลังใจตลอดระยะเวลาการทำโปรเจกต์ครั้งนี้ความรู้และประสบการณ์ที่ได้จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาตัวเองและสร้างสรรค์สิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคมต่อไป